สะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใกล้ในการรับฟังพระธรรมคำสอนอันเป็นหลักอันเป็นแก่นเพื่อยังจิตกลับคืนสู่วิมุตติหลุดพ้นจากความยึดติดถือมั่นทั้งปวงวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราทั้งหลายได้เข้ามาพบปะฟังธรรมสนทนาธรรมกันในห้องวิปัสสนากรุ๊ปซึ่งเปิดหรือว่าสร้างขึ้นโดยมีจิตที่ต้องการที่จะให้ธรรมะก็มีคุณพจมานแล้วก็ครอบครัวแล้วก็มีญาติธรรมทั้งหลายเข้ามาเป็นสมาชิกอาตมาก็อยู่ในห้องนี้ก็ประมาณเข้าปีที่2โดยการเชิญจากญาติธรรมที่คุ้นเคยกันแล้วก็ได้เข้ามาแบ่งปันธรรมะซึ่งธรรมะที่แบ่งปันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติเป็นหลักตั้งแต่ต้นมาเป็นไปในส่วนของวิปัสสนาก็ตามชื่อกลุ่มก็วิปัสสนาครบก็คือกลุ่มวิปัสสนาโดยนำหลักการสอนหลักธรรมที่พระธรรมเจ้าทรงแสดงไว้ตั้งแต่ปฐมเทศนาเป็นต้นมาแล้วก็ผนวกกับหลักที่ได้ปฏิบัติซึ่งทั้งหมดรวมลงที่สติปัฏฐาน4ในส่วนหลักการปฏิบัติแล้วก็สามารถลัดลงที่จิตเพราะว่าสติปัฏฐาน4ที่รู้กายก็เพราะมีจิตที่รู้เวทนาความรู้สึกก็เพราะมีจิตที่รู้อาการของจิตก็เพราะมีจิตที่รู้ธรรมก็เพราะจิตเพราะนั้นทั้งหมดล้มลงที่จิตเราจับหลักหรือแก่นตรงนี้ได้ก็จะไม่ยุ่งยากฟั่นเฟือเนิ่นช้ายิ่งผู้มุ่งหวังปรารถนาความหลุดพ้นในชาตินี้เราเห็นความจริงของชีวิตว่ามันทุกข์มันมีความไม่คงที่ถาวรมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงทนสภาพเดิมไม่ได้แล้วก็บังคับกะเกณฑ์ไม่ได้สักอย่างการที่เห็นความจริงอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนาวิปัสสนาคือเห็นแจ้งในความเป็นพระไตรลักษณ์ก็คือความเปลี่ยนแปลงความทนไม่ได้และความบังคับบัญชาไม่ได้ซึ่งทั้งหมดรวมลงที่เดียวเพราะมันไม่มีความเป็นอัตตาจึงมีความเปลี่ยนแปลงจึงทนไม่ได้จึงบังคับบัญชาไม่ได้เพราะนั้นจับหลักก็คือลัดจาก3เหลือ1
จากสี่เหลือหนึ่งจากสี่เหลือหนึ่งก็สติปัฏฐานสี่ก็เหลือที่จิตอย่างเดียวจากลักษณะสามอย่างก็เหลือที่ความเป็นอนัตตาอย่างเดียว เพราะนั้นความเป็นอนัตตาเนี่ยเอาอะไรมาเป็นอนัตตาก็ทั้งหมดเมื่อรวมลงที่จิตก็จิตนั่นแหละก็คือความเป็นอนัตตานอกจากจิตแล้วก็หาความเป็นตัวตนไม่ได้ส่วนจิตนั้นเล่าก็ไม่มีความเป็นตัวตนอยู่ก็สรุปว่าทั้งจิตและอาการของจิตทั้งหมดกิริยาทั้งสิ้นกิริยาอาการก็คือกิริยาของจิตหรืออาการต่างๆทั้งนามธาตุและรูปธาตุทั้งหมดก็เป็นอาการที่กระเพื่อมไหวจากจิตเพราะฉะนั้นจิตและก็อาการของจิตในความเป็นอาการของจิตนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นความทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปในความเป็นไปของทุกข์นี้ก็คืออาการกระเพื่อมไหวจากจิตมีนามธาตุและรูปธาตุทั้งนามธาตุและรูปธาตุนี้ไม่ใช่จิตพ้นจากจิตก็คือไม่ใช่จิตส่วนจิตนั้นเล่าก็ไม่เป็นทั้งนามและรูปจิตเป็นอะไรจิตเป็นธรรมธาตุเพราะฉะนั้นนอกจากจิตก็เป็นนามธาตุและรูปธาตุส่วนจิตนั้นเป็นธรรมธาตุมีสามเรื่องที่เราควรรู้ในความเป็นธาตุหนึ่งคือธรรมธาตุสองคือนามธาตุสี่คือสามคือรูปธาตุหนึ่งตั้งต้นก็คือเริ่มจากธรรมธาตุที่ว่าก็คือธาตุเป็นเนื้อเป็นแก่นของธรรมเรียกว่าธรรมธาตุซึ่งเมื่อเรายังลงที่จิตก็จะเห็นถึงธรรมธาตุได้เพราะทุกท่านมีธรรมธาตุอยู่แล้วความไม่มีไม่เป็นเมื่อยังลงเข้าไปในจิตหาอะไรไม่เจอการหาในสิ่งที่ไม่มีไม่เป็นจึงไม่เจอมีแต่ความว่างมีแต่ความใสมีแต่ความบริสุทธิ์นั่นก็คือแก่นธาตุหรือธรรมธาตุที่ชื่อว่าต้นธาตุหรือชื่อว่าธรรมธาตุธาตุตั้งต้นของสรรพสิ่งซึ่งสรรพสิ่งที่ก่อกำเนิดขึ้นมาก็ไม่พ้นจากนามธาตุและรูปธาตุนามธาตุนี้ตามที่เรารู้ก็มีสี่ก็คือมีความรู้สึกนึกคิดและอาการรู้ส่วนรูปธาตุก็คือรูปที่เป็นรูปร่างหรืออาการที่เกี่ยวพันกับรูปซึ่งในส่วนรูปนี้เป็นสิ่งที่หยาบถ้าเปรียบเหมือนกับไข่แดงถ้าเปรียบเหมือนกับไข่ไก่เอาไข่ไก่ก็ได้ไข่แดงนั้นเป็นธรรมธาตุก็คือแก่นอยู่ข้างในสุดแล้วก็มีนามธาตุก็คือไข่ขาวอุ้มไข่แดงแล้วก็มีรูปธาตุก็คือเปลือกหุ้มไข่ขาวอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมี
3ประการเนี้ยที่เราทั้งหลายสามารถรู้ได้สามารถเห็นได้ในความเป็นของธาตุหนึ่งคือธรรมธาตุหรือต้นธาตุหรือธาตุตั้งต้นของสรรพสิ่งซึ่งเป็นแกนกลางของธรรมสองคือนามธาตุสามคือรูปธาตุซึ่งในส่วนที่หยาบเราสามารถสัมผัสได้ก่อนเราสัมผัสในส่วนที่รูปเป็นรูปเนี่ยเช่นนั่งอยู่เนี่ยเราสามารถรู้ได้ในส่วนที่เป็นรูปที่อาศัยมหาพุทธรูปคือนี้ใช้ภาษาทางธรรมนิดหนึ่งนะก็ฟังเข้าใจก็เอาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรในส่วนของรูปธาตุเนี่ยมี28ก็คือมหาพุทธรูป4มีปฐวีอาโปเตโชวาโยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมทั้ง4นี้เรียกว่าเป็นธาตุใหญ่ที่สามารถสัมผัสได้แล้วก็ธาตุที่มาอาศัยธาตุใหญ่ทั้ง4ชื่อว่าอุปาทายรูปที่อาศัยธาตุทั้ง4หนึ่งคือปัสสาทรูปก็คือประสาทที่มีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายตาก็เรียกว่าจักขุประสาทหูเรียกว่าโสตประสาทจมูกเรียกว่าคานะประสาทลิ้นเรียกว่าชิวาประสาทกายเรียกว่ากายประสาทประสาททั้ง5รวมทั้งสิ่งที่เกี่ยวพันกับปัสสาทรูปซึ่งปัสสาทรูปเป็นรูปข้างในจะเรียกว่าอายตนะก็ได้อายตนะภายในมีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็อายตนะภายนอกเรียกว่าโคจรรูปที่โคจรก็คือออกไปมี5ก็คือคู่กันก็ตาคู่กับสิ่งที่เห็นเรียกว่ารูปารมณ์หูคู่กับเสียงเรียกว่าสัทธารมณ์จมูกคู่กับกลิ่นเรียกว่าคันธารมณ์ลิ้นคู่กับรสเรียกว่ารสารมณ์กายคู่กับสิ่งที่มาสัมผัสเรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์อารมณ์ทั้ง5คู่กับภาษาทรูปโคจรรูปก็คือรูปข้างนอกมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกับรูปข้างในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่รวมแล้วนะเป็น10แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกเราเอาแค่นี้ก็พอมึนแล้วนะเพราะนั้นเอาพอดีให้รู้ว่าสิ่งที่มาอาศัยในรูปทั้ง4มีตาหูจมูกลิ้นกายและคู่กันรวมเป็น10แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกรวมเป็น24รูปที่มาอาศัยมหาพุทธรูป4ก็มี24เรียกว่าอุปาทายรูป24รวมเป็นรูป28รูป28เนี่ยเป็นรูปธาตุเป็นธาตุที่เกี่ยวพันกับรูปสามารถสัมผัสได้สามารถเห็นได้สามารถเรียกว่าจับต้องได้เป็นธาตุที่หยาบนี้ประมาณนี้เรียกว่าเป็นรูปธาตุในความเป็นรูปธาตุนี้ก็คือตรงกันกับรูปขันธ์ในขันธ์5ก็คือรูปขันธ์นั้นก็คือรูปธาตุถ้าพูดถึงรูปธาตุก็คือรูปขันธ์
ซึ่งก็มี28ทีนี้นี่คือเปรียบเสมือนไข่ก็คือเปลือกสัมผัสได้ก่อนแล้วในส่วนของนามธาตุก็ละเอียดขึ้นมาเรียกว่าเข้าสู่ข้างในไม่ใช่อยู่ข้างนอกข้างในก็หมายถึงว่ามันละเอียดเพิ่มขึ้นมาส่วนเปลือกหรือว่ารูปเนี่ยก็หยาบทีนี้ในส่วนของนามธาตุก็มีเวทนาความรู้สึกสัญญาความนึกสังขารการคิดวิญญาณการรู้ทั้งสี่นี้เรียกว่านามธาตุนามธาตุทั้งสี่รูปธาตุมี28เมื่อกี้นามธาตุมีสี่แต่เมื่อแยกออกไปเนี่ยในภาษาอภิธรรมมันผู้ไม่เรียนก็เริ่มมึนเพราะนั้นก็เอาพอสมควรว่าเวทนานี่มี3โดยย่อมีสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างเวทนาความเสวยอารมณ์สัญญาความจำได้ก็สัญญาทั้ง6สัญญาที่เกิดในทวารทั้ง6นั่นแหละเรียกว่าสัญญาทั้ง6ที่เกิดทางตาก็จำได้ว่าเห็นที่เกิดทางหูเรียกว่าได้ยินเพราะนั้นที่รู้ก็คือเป็นความจำขึ้นมาเป็นความจำว่าอย่างนี้เรียกว่าเห็นนะอย่างนี้เรียกว่าได้ยินนะอย่างนี้เรียกว่าได้กลิ่นนะเพราะฉะนั้นการที่รู้ว่าเป็นอะไรในการรับรู้ครั้งหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นสัญญาแล้วสังขารก็มีกุศลบ้างอกุศลบ้างเรียกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างอยู่ในสังขารทั้งหมดที่เป็นดีก็เช่นว่าสตินี้ก็ถือว่าเป็นกุศลสมาธิปัญญาวิริยะศรัทธาฉันทะอะไรต่างๆที่เป็นนามธรรมที่เป็นฝ่ายดีเรียกว่ากุศลถ้าฝ่ายไม่ดีก็มีโลภะโทสะโมหะฝ่ายไม่ดีก็คือสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายก็รวบทีเดียวสังขารมี50สังขารมี50รวมกับสัญญาและก็เวทนาอีก2ในส่วนนี้ก็คือเวทนาสัญญาสังขารทั้งหมดเรียกว่าเจตสิก52เจตสิก52นี้ก็เกี่ยวพันกับจิตเกี่ยวพันกับวิญญาณเพราะนั้นวิญญาณอาการรู้เกี่ยวพันกับเจตสิกทั้ง52อาการรู้ตรงนี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์คือธรรมชาติที่รู้แจ้งทางทวารนั้นๆทวารนั้นๆก็มีไม่เกินกว่า6ทวารก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจทำไมเรียกว่าทวารก็คือเป็นช่องรับอารมณ์หรือประตูก็ได้ประตูรับอารมณ์ทางตาก็เรียกว่าจักขุทวารทางหูเรียกว่าโสตทวารจนไปถึงจิตใจเรียกว่ามโนทวารทวารทั้ง6เป็นที่เกิดเป็นที่รู้แจ้งของวิญญาณขันธ์ซึ่งวิญญาณขันธ์ก็มี6เพราะว่าเกิดที่ตาเรียกว่าจักขุวิญญาณจนไปถึงเกิดที่ใจเรียกว่ามโนวิญญาณก็คือวิญญาณทั้ง6เจตสิกมี52ก็มีเวทนา
สัญญาแล้วก็สังขารทั้งสามเนี่ยแยกออกมาเป็น52แล้วก็รูป28ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นนามธาตุและรูปธาตุที่ก่อกำเนิดจากเหตุปัจจัยทั้งหมดไม่มีเหตุปัจจัยเขาเกิดไม่ได้อย่างตาอย่างหูที่ได้ยินตอนนี้หูที่ได้ยินหูก็แท้จริงก็ไม่ได้ยินแต่ว่าพูดตามสมมุตินะเพราะว่าที่ได้ยินจริงๆก็คือวิญญาณทางหูเรียกว่าโสตะผู้ที่รู้สึกปวดศีรษะนิดๆก็ให้รู้นะรู้แค่นั้นอย่าไปยึดว่าเป็นเรารู้ว่าเป็นแค่ธาตุเป็นแค่นามธาตุและรูปธาตุเขาทำงานขอให้เกิดความรู้สึกขึ้นมารู้สึกปวดจี๊ดขึ้นมาเนี่ยก็ให้รู้สึกเท่านั้นอย่าไปให้ค่าอย่าไปเอาเรื่องกับอาการที่รู้สึกเท่านั้นก็ไม่ยาวเรียกว่ามันจบแค่รู้ทีนี้กลับมาในส่วนของนามธาตุและรูปธาตุเนี่ยต่างทำงานร่วมกันเพราะว่าเขาเป็นสังขารคำว่าสังขารเนี่ยเกิดขึ้นตัวเดียวไม่ได้ต้องเกิดขึ้นพร้อมพลั่งจึงชื่อว่าการกระทำพร้อมสังขารก็คือสังขารสังก็คือมาจากสมะหรือสังแปลว่าพร้อมกาละก็คือกระทำรวบทั้งหมดก็คือสังขารคือสังขารเนี่ยชื่อว่าธรรมชาติที่กระทำพร้อมขึ้นมาคือไม่มีที่เกิดอันเดียวเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นชื่อว่าเป็นอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทหรือจะเรียกย่อก็เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมเขาเกิดขึ้นเดียวอันเดียวไม่ได้ยกตัวอย่างว่าได้ยินเสียงตอนนี้การที่ได้ยินเสียงต้องมีหูก็คือประสาทรูปก็คือโสตประสาทที่ทั้งพร้อมไม่พิกลพิการสองมีเสียงก็คือสัทธารมณ์ที่ไม่มีอย่างอื่นมากางกั้นไม่มีอย่างอื่นมาแทรกแซงเรียกว่าชัดเจนเสียงที่ปรากฏนี่ชัดเจนหูที่ได้ยินหูที่รับเสียงก็เป็นหูที่ปกติธรรมดาสมบูรณ์ไม่พิกลพิการทั้งสองเนี่ยเรียกว่ารูปขันธ์รูปขันธ์ก็คือโสตประสาทแล้วก็สัทธารมณ์สัทธารมณ์ก็คือเสียงเนี่ยพร้อมพลั่งเมื่อทั้งสองพร้อมพลั่งก่อให้เกิดการรับรู้ก็คือวิญญาณนักการที่เกิดทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณเพราะนั้นโสตวิญญาณเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีหูเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีเสียงเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีหูต่างอาศัยซึ่งกันและกันเพราะนั้นทำทั้งสามคือหูเสียงแล้วก็วิญญาณต่างอาศัยซึ่งกันและกันชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมเพราะนั้นในความเป็นจริงเช่นนี้การเกิดของขันธ์ห้าหรือการเกิดของสังขารเนี่ยอาศัยซึ่งกันและกันจึงเกิดขึ้นหรือมีการกระทำให้เกิดขึ้นพร้อมเพราะมีปัจจัยดังนี้เพราะธรรมทั้งสามก็คืออายตนะภายในและอายตนะภายนอกพบกันก่อให้เกิดความสัมพันธ์ก็คือวิญญาณขันธ์ทำงานทางหูทำทั้งสามมาประจวบเหมาะชื่อว่าปัสสะเมื่อปัสสะมีปัสสะเป็นปัจจัยก่อให้เกิดเวทนาความรู้สึกขึ้นมา
การได้ยินย่อมมีความรู้สึกไม่สุขก็ทุกข์หรือไม่ก็อทุกขมสุขะสามอย่างนี้อันใดอันหนึ่งขณะที่เกิดการรับรู้ครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เกิดการจำได้ว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงการพูดธรรมะเพราะนั้นที่บอกว่าพูดธรรมะเนี่ยหูเขาก็ไม่ได้บอกวิญญาณเขาก็ไม่ได้บอกเวทนาเขาก็ไม่ได้บอกผู้บอกก็คือสัญญาผู้จำได้หมายรู้แล้วเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงธรรมะดีตัดสินนี่เรียกว่าสังขารเพราะนั้นการได้ยินครั้งหนึ่งทั้งพร้อมด้วยความเป็นขันธ์ห้าได้ยินครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิดแล้วก็สลายหายไปเมื่อเสียงนั้นสิ้นสุดดังนั้นขณะที่เราได้ยินเนี่ยขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปหาความเป็นตัวเป็นตนตรงไหนเพราะนั้นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเพื่อให้เห็นความจริงว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นไม่ใช่ตาของเราให้เห็นความจริงว่าเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสวัตตาเมื่อเห็นความจริงได้อย่างตรงแท้เช่นนี้ความยึดติดถือมั่นที่เคยยึดว่าเราว่าของเราว่าอัตตาของเราก็ถูกเพิกถอนด้วยสัมมาทิฏฐิถูกเพิกถอนด้วยการเห็นแจ้งตามความเป็นจริงก็คือวิปัสสนาเพราะนั้นการเห็นตามความจริงเช่นนี้ก็เรียกว่าวิปัสสนาไม่ใช่ว่าขอไปนะไม่ใช่ว่าต้องนั่งท่านั้นเดินท่านี้กำหนดอย่างนั้นอย่างนี้จึงเห็นนะก็คือเห็นอยู่ตรงหน้าเลยไม่ได้ตั้งท่าอะไรเลยสามารถเห็นความเป็นวิปัสสนาได้เลยผู้ที่เห็นความจริงของธรรมชาติที่ชื่อว่าขันธ์ห้าเนี่ยเห็นได้ทุกเวลาเลยเพราะขันธ์ห้าเกิดได้ตลอดเดี๋ยวก็เกิดทางตาเดี๋ยวก็เกิดทางหูเดี๋ยวเกิดทางจมูกเดี๋ยวเกิดทางลิ้นเดี๋ยวเกิดทางกายเดี๋ยวเกิดทางใจเดี๋ยวเกิดทางตาเดี๋ยวเกิดทางหูเดี๋ยวเกิดทางหูเดี๋ยวเกิดทางตาสลับไปสลับมาเช่นนี้วันหนึ่งการเกิดดับของขันธ์ห้านับไม่ถ้วนเพราะนั้นตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่านี่คือทุกข์ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าคนนะหมายถึงว่าขันธ์ห้านี่แหละขันธ์ห้าที่อุบัติขึ้นมาปรากฏทางตาเนี่ยก็ตั้งทางตาแล้วก็ดับไปทางตาเกิดตั้งดับเกิดแก่ตายขันธ์ห้าที่เกิดทางหูก็เหมือนกันเกิดตั้งดับทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเกิดตั้งดับเหมือนกันเกิดแก่ตายทั้งหมดเพราะนั้นความเป็นไปเช่นนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์คือเป็นความจริงของอริยสัจความจริงอันประเสริฐก็คือทุกนี้ไม่มีความเป็นเราถ้าเห็นตามความจริงเช่นนี้เราทั้งหลายชื่อว่าได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นตามความเป็นจริงของธรรมนี่คือการเห็นอย่างง่ายๆความเป็นโสตาปฏิยังคะองค์ของความเป็นโสดาบันก็พรั่งพร้อมเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเนี่ยนี่คือได้เห็นแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วไม่ใช่ยุ่งยากไม่ต้องทำอะไรให้ลำบากเลยนี่การเห็นเช่นนี้เป็นการพลิกชีวิตจากความเป็นเราไปสู่การเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราเห็นโดยความเป็นไม่ใช่เราสักกายทิฏฐิความเห็นว่ามีกายหรือมีเราก็มาลายหายไปเรียกว่าละสักกายทิฏฐิได้คือการเห็นอย่างนี้แหละเห็นตรงหน้าเห็นธรรมดานี่แหละนี่คือการเห็นโดยสัมมาทิฏฐิเพราะนั้นการเห็นอย่างนี้เป็นการเรียกว่าปูทางไปสู่ความลุ่มลึกของธรรมยิ่งขึ้นไปการลุ่มลึกของธรรมก็ยิ่งละเอียดขึ้นเมื่อ
เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เมื่อรู้ความจริงในนามธาตุและรูปธาตุอยู่ทุกขณะนี้ก็เดินเครื่องไปสู่ธรรมเบื้องสูงแต่สามารถลัดได้ไหมสามารถลัดตัดตรงได้ไหมลัดได้เลยเพราะว่าการรู้แค่นี้สามารถยังความสมบูรณ์ของมรรคผลสูงสุดเลยถึงอนาคามีแต่ไม่อาจถึงอรหันต์เพราะว่ายังมีส่วนเหลือที่ยังไม่ได้รู้ซึ่งส่วนเหลือที่ยังไม่รู้ก็คือส่วนของธรรมธาตุเพราะนั้นรู้นามธาตุรูปธาตุได้สูงสุดแค่อนาคามีทำวิปัสสนาได้สูงสุดคืออนาคามีเพราะว่าเอาขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ทีนี้ต้องยกเรียกว่ายกหรือวกกลับทวนกลับของการรู้นั้นมารู้ที่จิตเองการรู้ตรงนี้เป็นการรู้ธรรมธาตุคือธาตุตั้งต้นของสรรพสิ่งขันธ์ห้าที่ว่านี้ถ้าไม่มีธรรมธาตุก็คือจิตตั้งต้นเนี่ยเขาเกิดไม่ได้เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ามโนบุพพังกมาตมาคือธรรมทั้งหลายเนี่ยหรือว่าธรรมเนี่ยมีอะไรเป็นตั้งต้นเรียกว่าธรรมทั้งหลายมีใจหรือมีจิตนั้นตั้งต้นมีจิตหรือใจนี่ถึงก่อนบุพพังเนี่ยก็คือถึงก่อนตั้งต้นก่อนเพราะนั้นย้อนกลับมาที่ต้นของธรรมก็คือจิตนั่นเองในส่วนที่กล่าวแล้วก็คือขันธ์ห้าเนี่ยไม่มีจิตอยู่ถึงแม้ว่าในอภิธรรมกล่าวไว้แต่ความเป็นจริงแล้วในความเป็นจริงของขันธ์ห้าไม่มีจิตมีแค่อาการของจิตเพราะนั้นนามธาตุก็เป็นอาการของจิตรูปธาตุก็เป็นการสร้างหรือการเป็นไปของนามธาตุเพราะนั้นเกี่ยวพันกันธรรมธาตุก็ให้เกิดจะเรียกว่านามธาตุก็คืออาการรู้มีอาการรู้แล้วก็เกี่ยวพันกับอาการรู้ก็คือเจตสิกอาการรู้ที่ว่าก็คือวิญญาณขันธ์แล้วก็มีเจตสิกทั้งสามก็คือเวทนาสัญญาสังขารแล้วขอให้เกิดรูปธาตุถ้าไม่มีนามธาตุรูปธาตุก็ไม่มีความหมายก็ตาก็มีอยู่นะหูก็มีอยู่นะเสียงก็มีอยู่สิ่งที่เห็นก็มีอยู่แต่ถ้าไม่มีการรับรู้โดยนามธาตุก็คือวิญญาณขันธ์ไม่มาบังเกิดรูปธาตุนั้นไม่มีความหมายเพราะนั้นรูปธาตุมีความหมายขึ้นมาเพราะนามธาตุเป็นเหตุให้รูปธาตุปรากฏรูปธาตุปรากฏเพราะมีนามธาตุเป็นเหตุต่างจริงๆต่างอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นจึงชื่อว่าสังขารเพราะมีการเกิดขึ้นพร้อมทั้งหมดเมื่อเกิดแล้วไม่ได้เกิดอันใดอันหนึ่งเมื่อเกิดขณะเดียวเนี่ยเกิดพร้อมพลั่งทั้งห้าก็คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เกิดขึ้นพร้อมทั้งนามธาตุและรูปธาตุไม่ได้เกิดอันใดอันหนึ่งถ้ามีรูปก็มีนามถ้ามีนามก็มีรูปในส่วนนี้ต่างอาศัยซึ่งกันและกันจึงชื่อว่าพร้อมบางครั้งทำไมมีแค่รูปบางครั้งทำไมมีแค่นามนี่คือความละเอียดมันละเอียดขึ้นมาอีกเพราะนั้นการศึกษาอย่างเนี้ยเป็นการเลื่อนขั้นของจิตขึ้นมาการเรียนรู้ขึ้นมาซึ่งในส่วนของพระอนาคามีเนี่ยท่านไม่ต้องเอาเรื่องกับรูปแล้วท่านมาสนใจเฉพาะนามในส่วนนี้ก็ยังเกี่ยวกับนามธาตุอยู่ยังไม่มาถึงจิตแต่เมื่อไหร่พลิกกลับมาเรียนรู้ที่จิตเองตอนนี้คือเป็นส่วนของมรรคสุดท้ายเรียกว่าอรัตมรรค
ต้องมารู้จิตเอง จิตนั้นเองมารู้จิตเองจึงเป็นอรหันตมรรคเป็นมรรคสุดท้ายเป็นมรรควิธีสุดท้ายก็คือจิตรู้จิตหรือว่าธรรมธาตุที่รู้เนี่ยรู้ตัวรู้เองธรรมธาตุที่รู้ตัวรู้เองก็ตอนนี้ใครรู้อยู่ก็หันกลับมารู้ผู้รู้หรือรู้ธาตุรู้เองซึ่งการรู้ธาตุรู้เป็นการรู้ที่ไม่ไหลไม่ไหวไม่ไปไม่มาเหมือนก่อนการรู้เช่นนี้เป็นความรู้ที่พรั่งพร้อมเพื่อที่จะจบภารกิจเพราะว่าการจบภารกิจได้ต้องถึงที่สุดถึงแก่นถึงที่สุดของธรรมซึ่งไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับนั่นคือที่สุดแล้วที่สุดอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่จิตเพราะจิตนั้นเป็นธรรมธาตุตั้งต้นเราทั้งหลายเพิกหรือละในส่วนนามธาตุซะรูปธาตุซะมุ่งที่จิตเลยนี่เรียกว่าลัดสั้นตัดตรงสู่ที่สุดกลับมาเรียกว่าทวนกลับจะใช้ว่าทวนกระแสกลับมาสู่ตั้งต้นเลยหลังจากที่ออกไปศึกษาข้างนอกก็ศึกษาในส่วนของนามธาตุรูปธาตุที่กล่าวแล้วเรียกว่าไปรู้ขันธ์หน้าทีนี้การรู้ขันธ์หน้าก็ยังเป็นไปกับวัฏฏะอยู่สูงสุดก็ได้แค่อนาคามีเพราะว่ายังเป็นไปกับวัฏฏะพระอนาคามีก็ยังเกิดถ้ายังไปยุ่งกับวัฏฏะไปยุ่งกับนามธาตุรูปธาตุก็ยังเป็นวัฏฏะอยู่ดีสูงสุดก็ได้แค่อนาคามีเท่านั้นทีนี้เมื่อหันกลับมาเรียนรู้ศึกษาสุดท้ายก็เรียนรู้ศึกษาจิตเองจิตกลับมาเห็นจิตเองหลังจากที่จิตตะเลิดออกไปกับนามธาตุรูปธาตุเรียกว่าไปกับวัฏฏะตอนนี้เป็นการยุติวัฏฏะกลับมาสู่วิวัฏฏะก็คือจิตเองนั้นเพราะจิตนั้นไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่เคยไปไม่เคยมาไม่เคยเป็นอะไรสักอย่างเรียกว่าความไม่มีไม่เป็นนั่นคือจิตเป็นธรรมธาตุตั้งต้นชื่อว่าธรรมธาตุเพราะว่าเป็นธาตุตั้งต้นของสรรพสิ่งนอกจากจิตก็เป็นสังขารทั้งหมดจิตอันเดียวจิตหนึ่งเดียวจิตหนึ่งเดียวเป็นพุทธะจิตหนึ่งเดียวนั้นเป็นธรรมะจิตหนึ่งเดียวนั้นเป็นสังฆะจิตหนึ่งเดียวนั้นเป็นธรรมธาตุจิตหนึ่งเดียวนั้นไม่เป็นอะไรเรียกว่าไม่เกิดไม่ดับไม่มีไม่เป็นธรรมธาตุตั้งต้นของสรรพสิ่งเพราะนั้นความเป็นธรรมธาตุตั้งต้นของสรรพสิ่งก็เปรียบเสมือนความว่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าสรรพสิ่งก่อกำเนิดตั้งขึ้นมาจากความว่างเพราะนั้นถ้าไม่มีความว่างสรรพสิ่งเกิดไม่ได้นี่คือข้างนอกข้างในก็เช่นเดียวกันสรรพสิ่งทั้งหลายที่ว่านี้ก็คือนามธาตุและรูปธาตุที่ละเอียดนั้นตั้งขึ้นจากจิตมีจิตตั้งต้นเพราะนั้นพูดได้ว่าดีใจก็มาจากจิตเสียใจก็มาจากจิตพอใจก็มาจากจิตชอบชังหรือเป็นอย่างไรก็มาจากจิตทั้งหมดอะไรก็เกิดที่จิตเราก็ได้ยินอยู่เพราะนั้นจิตนั้นจึงเป็นธรรมธาตุตั้งต้นแล้วเมื่อเกิดที่จิตแล้วดับไปที่ไหนก็ดับไปที่จิตจะเห็นได้ว่าสังสารวัฏก็คือที่เกิดที่ดับไม่ได้เกิดที่ไหนก็เกิดที่จิตแต่จิตไม่เคยเกิดไม่เคยดับจึงแยกกันออกว่าสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดเป็นวัฏฏะสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดเป็นทุกข์สิ่งที่เกิดดับทั้งหมดเป็นการเกิดเพราะนั้นความเกิดดับทั้งหมดก็เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดเป็นความทุกข์มีอะไรก็มีนามธาตุและรูปธาตุนั้นหรือจะเรียกว่าความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ทั้งหลายแม้แต่อาการรู้นั้นก็เป็นความจริงที่ชื่อว่าทุกข์เพราะนั้นทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นตั้งอยู่ทุกเท่านั้นดับไป
ความเป็นจริงตรงนี้เป็นความจริงโดยสัจจะเองว่าการเกิดเนี่ยเป็นทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ความตั้งอยู่ก็เป็นทุกข์ความแตกสลายหายไปก็เป็นทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์แล้วนอกจากทุกข์ก็คือนอกจากนามธาตุและรูปธาตุก็คือรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยนอกจากทุกข์ตรงนี้ก็เรียกว่าพ้นจากทุกข์เรียกว่าขันธวิมุตติหรือเรียกว่าความหลุดพ้นหรือเรียกว่าธรรมธาตุนอกจากทุกข์นั้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับก็คือจิตนั่นเองไม่มีเกิดไม่มีดับคือจะเห็นได้ว่าที่เกิดดับไม่ใช่จิตแต่เพราะหลงด้วยอำนาจของอวิชชาเข้าใจว่าจิตนั้นเกิดดับแต่อาการของจิตต่างหากที่เกิดดับจิตไม่เคยเกิดดับตรงนี้เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนกับน้ำในมหาสมุทรซึ่งเคยเปรียบหลายครั้งน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมีความเรียบมีความไม่กระเพื่อมเป็นปกติมีความใสอยู่โดยปกตินี่คือน้ำที่แท้เป็นเช่นไรน้ำที่แท้คือความใสบริสุทธิ์ความจืดสนิทความนิ่งสงบไม่กระเพื่อมแล้วก็ความจืดสนิทนิ่งสงบแล้วก็ใสสะอาดซึ่งตรงนี้ก็จิตนั่นแหละถ้าพูดถึงแบบอุปมาก็จิตนั่นแหละจิตที่ทรงเครื่องทั้งพร้อมด้วยความเป็นจิตเองในความเป็นจิตเองก็มีความบริสุทธิ์มีความสงบไม่กระเพื่อมไม่ไหวนี่คือความเป็นจิตแล้วก็ความเป็นจิตนี้เป็นความพรั่งพร้อมที่จะเป็นประโยชน์กับทุกสิ่งในความเป็นจิตตรงนี้เราเอาตรงไหนมากล่าวอ้างความเป็นจิตคือความบริสุทธิ์ปาริสุทโธนี่คืออาการของจิตที่มีสมาธิสมาหิโตความตั้งมั่นก็คือสงบไม่ไหวไม่ไปไม่มากัมมนิโยเป็นธรรมชาติที่พรั่งพร้อมในการรู้การเห็นเพราะนั้นจิตเองเป็นเหมือนกับน้ำที่บริสุทธิ์น้ำที่สงบน้ำที่ควรแก่การใช้งานใช้ประโยชน์นั่นคือธรรมชาติของน้ำหรือธรรมดาของน้ำหรือความปกติของน้ำแต่มีเหตุปัจจัยให้ขุ่นให้เปลี่ยนสีจากใสก็เป็นสีนั้นสีนี้เป็นความขุ่นไอ้นี้ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ธรรมชาติหรือธรรมดาของน้ำไม่ใช่ปกติของน้ำเป็นการเรียกว่าเพิ่มหรือปรุงแต่งขึ้นมาในส่วนของสีนั้นแล้วก็มีรสต่างๆขึ้นมาความเป็นธรรมชาติที่นิ่งสงบก็คือไม่มีรสเป็นอื่นก็มีความจืดสนิทความเป็นธรรมชาติที่จืดสนิทเป็นปกติของน้ำก็เหมือนจิตที่ไม่มีความดีหรือไม่ดีหรือไม่มีความเป็นบุญหรือเป็นบาปไม่มีความเป็นกุศลหรืออกุศลนี้เป็นธรรมชาติหรือเป็นธรรมดาของจิตก็คือไม่มีธรรมชาติคู่ในความเป็นจิตเองไม่มีความเป็นธรรมชาติอื่นใดนอกจากเป็นธรรมธาตุหนึ่งเดียวเป็นเอโกธัมโมเป็นธรรมหนึ่งเดียวในความเป็นจิตคือไม่มีสองเพราะนั้นถ้ามีสองก็คือให้รู้ว่าเป็นแค่อาการของจิตเพราะนั้นจิตที่มีราคะจิตที่ปราศจากราคะ
จิตที่มีโทสะจิตที่ปราศจากโทสะจิตที่มีโมหะจิตปราศจากโมหะทั้งหมดมีอาการ16อย่างเป็นอาการของจิตทั้งสิ้นไม่ใช่จิตเพราะว่าตัวจิตแท้ๆไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้มีธรรมชาติคู่ไม่ได้มีธรรมชาติคู่อะไรคือความไม่มีไม่เป็นนั้นเป็นธรรมชาติแท้ๆของจิตก็เปรียบเสมือนน้ำดังที่กล่าวทีนี้เมื่อมีเหตุปัจจัยก็ก่อให้เกิดคลื่นก่อให้เกิดคลื่นก่อให้เกิดไอระเหยก่อให้เกิดก้อนเมฆก่อให้เกิดฝนก่อให้เกิดแอ่งน้ำก่อให้เกิดบึงก่อให้เกิดหนองก่อให้เกิดห้วยก่อให้เกิดคลองก่อให้เกิดแม่น้ำก่อให้เกิดทะเลแล้วก็กลับคืนสู่มหาสมุทรดังเดิมเพราะนั้นดั้งเดิมของจิตก็คือเหมือนมหาสมุทรที่มีความเป็นปกติดังที่กล่าวก็คือบริสุทธิ์มีความเงียบมีความนิ่งไม่มีความเป็นอะไรมีความพร้อมพรั่งในการใช้ประโยชน์ได้ในความเป็นจิตเช่นนี้เรียกว่ายังไม่ได้ถูกกระทำไม่ได้ถูกปรุงแต่งอะไรไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรก็เป็นอยู่เช่นนั้นแต่เมื่อมีเหตุปัจจัยก็มีความร้อนบ้างมีความมีลมพัดบ้างก่อให้เกิดเป็นคลื่นเพราะนั้นความเป็นคลื่นนี้ไม่ใช่จิตเป็นอาการของเป็นไม่ใช่น้ำความเป็นคลื่นเนี่ยไม่ใช่อาการเดิมไม่ใช่น้ำดั้งเดิมแต่เป็นอาการของน้ำที่มีความกระเพื่อมไหวเพราะนั้นในความเป็นจิตแท้ๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ก็มีความกระเพื่อมไหวเป็นความรู้เป็นความรู้สึกเป็นความนึกความคิดขึ้นมาเป็นการรู้ในอารมณ์ทั้งหลายมีความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างมีความคิดดีบ้างไม่ดีบ้างทั้งหมดที่มีความกระเพื่อมไหวทุกอย่างให้รู้ว่าเป็นอาการของจิตเสียทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในการรู้ความจริงเช่นนี้ก็รู้โดยท่องแท้ว่ามีสองหนึ่งคืออาการกระเพื่อมไหวซึ่งอาการกระเพื่อมไหวจากจิตทุกอย่างที่มีความกระเพื่อมไหวไม่พ้นจากขันธ์ทั้งห้าจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ในขันธ์ทั้งห้าจะเป็นกิเลสหรือไม่เป็นกิเลสหรือจะเรียกว่ากุศลหรืออกุศลก็อยู่ในขันธ์ทั้งห้าเพราะว่าตัวจิตเองไม่ได้เป็นกุศลหรืออกุศลตัวจิตเองเป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์เป็นธรรมธาตุที่ใสเป็นธรรมชาติเป็นธรรมธาตุที่ปกติอยู่เช่นนั้นดังนั้นการที่กลับมาเห็นจิตเองก็จะเห็นโดยตรงแท้ว่าอ๋อคือเห็นแวบเดียวเนี่ยแวบเดียวที่เห็นเนี่ยเห็นจิตโดยตรงแท้ว่าอ๋อจิตไม่เป็นอะไรเลยมันจะล้างบางความหลงทั้งหมดเพราะนั้นอวิชชาทำงานไม่ได้อีกแล้วเพราะมาเห็นจิตโดยความเป็นจิตคือไม่เป็นอะไรเนี่ยไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรเลยความไม่มีไม่เป็นอะไรก็คือเป็นจิตแล้วก็ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณความเป็นจิตเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดความเป็นจิตยิ่งกว่ามหาอนันตจักรวาลเพราะนั้นความเป็นจิตแท้ๆเป็นเช่นนั้นธรรมธาตุแท้ๆเป็นเช่นนั้นแล้วทุกดวงจิตก็เป็นเช่นเดียวกันเมื่อจิตเห็นจิตเองต่อแต่นี้อวิชชาก็ทำงานไม่ได้อีกเพราะอวิชชาเคยหลอกว่าจิตนั้นน่ะก็คือเป็นความเกิดเป็นความกระเพื่อมไหวเช่นอาการรู้เนี่ยก็เป็นจิตอาการเห็นอาการได้ยินอาการรู้กลิ่นอาการรู้รสอาการรู้สัมผัสสุขทุกข์เฉยๆหรืออาการจำได้อาการคิดทั้งหมดเป็นจิตนี่คืออวิชชาหลอกอวิชชาบอกแล้วเราก็เป็นไปด้วยหมายถึงว่าเป็นไปอย่างเนี้ยจึงเป็นวัฏฏะจึงเป็นทุกข์เป็นการเกิด
ไม่จบไม่สิ้นเป็นวัฏฏะทุกข์อยู่เสมอหมุนวนในวัฏฏะทุกข์อยู่แต่เมื่อจิตกลับคืนสู่บ้านกลับคืนสู่ความเป็นจิตเองกลับมาเห็นจิตเองกลับมารู้จิตเองภารกิจทั้งหมดการศึกษาทั้งหมดของจิตก็จบที่รู้ว่าจิตไม่ได้เป็นอะไรจิตเป็นแค่ธรรมธาตุตั้งต้นเป็นธรรมธาตุหนึ่งเดียวที่ไม่เป็นอะไรนอกนั้นที่เป็นทั้งหมดไม่ใช่จิตเป็นแค่อาการของจิตเป็นแค่สังขารทั้งหมดจิตเป็นวิสังขารจิตเป็นอสังขตธาตุเป็นธาตุที่ไม่มีการเกิดไม่มีการเกิดหรือไม่มีการปรุงแต่งให้เกิดแล้วก็ไม่มีการทำให้สลายไปจึงเป็นอมตะธาตุธาตุที่ไม่เกิดไม่ตายจิตเป็นวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้เฉยๆไม่ได้รู้อะไรไม่ได้รู้ว่าดีหรือไม่ดีรู้เฉยๆนั่นคือจิตเป็นสุญญตาธาตุเป็นธาตุว่างเปล่าเพราะว่าไม่เคยมีไม่เคยเป็นอะไรเลยธรรมชาติคู่ทั้งหลายทั้งหมดที่กล่าวว่าดีว่าไม่ดีว่าถูกว่าผิดว่าบุญว่าบาปว่ากุศลอกุศลว่าดำว่าขาวว่ายาวว่าสั้นว่าสูงว่าต่ำว่าเป็นนั่นเป็นนี่ทั้งหมดไม่ใช่จิตยังลงในจิตไม่ได้เพราะจิตไม่มีที่ตั้งให้ธรรมชาติใดมาเรียกว่ามาปลอมปนได้จิตเป็นหนึ่งเดียวที่พ้นจากการปลอมปนก็คือพ้นจากการปรุงแต่งจึงเป็นความว่างอยู่เช่นนั้นตลอดเป็นสุญญตาธาตุที่พ้นจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนไม่มีความเป็นธรรมธาตุไม่มีความเป็นธรรมชาติคู่เป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวล้วนแล้วก็จิตนั้นเป็นธรรมธาตุที่มีพรั่งพร้อมทุกอย่างความมีพรั่งพร้อมทุกอย่างรวมถึงสิ่งที่ทุกคนแสวงหาก็คือพระนิพพานเพราะในจิตนั้นเป็นความไม่มีไม่เป็นความไม่มีไม่เป็นนั่นแหละมีทุกอย่างที่ตามหาเพราะนั้นเราตามหาอะไรเราไม่เคยหันกลับมาที่จิตมันก็เลยหาไม่พบสักทีแสวงหาพระนิพพานก็แสวงหาข้างนอกแสวงหาที่สำนักนั้นสำนักนี้ครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้หรือในพระไตรปิฎกไม่เคยหันกลับมาหาที่จิตกลับมาอย่างลงที่จิตดูรู้เห็นตามความเป็นจริงที่จิตก็จะพบทั้งหมดพบทั้งสิ้นตามที่กล่าวแล้วจิตเป็นธรรมธาตุจิตเป็นอมตะธาตุจิตเป็นอสังขตธาตุจิตเป็นวิญญาณธาตุจิตเป็นสุญญตาธาตุจิตเป็นนิพพานธาตุทั้งหมดหาได้พบได้ที่จิตเพราะจิตนั้นเป็นที่กล่าวมาทั้งหมดจิตเป็นธรรมธาตุพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเพราะเหตุที่ตถาคตทั้งหลายจะบัดหรือไม่บัดก็ตามทีธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่แล้วนั่นเทียวก็คือจิตนั้นคือความตั้งอยู่แห่งความเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาไม่ได้เป็นอะไรที่เราคิดคาดหวังว่าวิเศษวิโสพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เป็นนั่นเป็นนี่ไม่มีความเป็นธรรมดาล้วนกลับคืนมาสู่ความเป็นธรรมดานั้นน่ะก็คือกลับคืนสู่ความเป็นธรรมธาตุกลับมาสู่ความเป็นธาตุแท้ๆก็คือกลับมาที่ไข่แดงเรียกว่าละเปลือกละกะทิแล้วก็มาสู่แก่นเลยก็คือความเป็นไข่แดงแต่ทั้งหมดอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ทั้งหมดนั้นขอให้ทราบว่าเขาเป็นไปอยู่ด้วยความพรั่งพร้อมด้วยความพรั่งพร้อมการเป็นไปอยู่อย่างเช่นตอนนี้เสียงก็มีอยู่เสียงนี้คืออะไรเสียงนี้คือเปลือกแล้วใครรู้เสียงก็คือนามธาตุนี่คือเปลือกกับกะทิแล้วความไม่มีไม่เป็นอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้เรียกว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดนี้อยู่ด้วยกันทั้งแก่นทั้งกะทิทั้งเปลือกอยู่ด้วยกันแต่แยกกันเป็นคนละธรรมชาติเป็นคนละอย่างกันแต่ถ้าไม่ให้ค่าทั้งหมดไม่ได้เป็นอะไร
รวบทีเดียวเลยทั้งหมดเป็นธรรมธรรมที่เป็นอนัตตาสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวใช่ตนสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นยึดไม่ได้เพราะนั้นก็ที่ยึดไม่ได้เพราะไม่มีใครยึดเพราะมันไม่มีเราตั้งแต่ต้นความกระเพื่อมไหวคือเป็นนามธาตุรูปธาตุก็ไม่มีเราเลยเป็นแค่ธรรมชาติทั้งหมดมีเหตุปัจจัยเกิดหมดในปัจจัยของกระดับนี่คือธรรมชาติที่เรียกว่าสังขารแล้วก็ธรรมธาตุที่ธาตุตั้งต้นเป็นธาตุหนึ่งเดียวก็คือจิตนั้นก็ไม่มีความเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนอีกเพราะนั้นจะมีการยึดครองเป็นเจ้าของอะไรไม่ได้ชื่อว่าแค่รู้เท่านั้นเพราะนั้นสรุปลงตรงที่ว่าแค่รู้กลับมารู้แล้วก็รู้อะไรก็รู้นั่นแหละรู้อะไรก็ไม่รู้ก็คือรู้อยู่กับรู้เองรู้อยู่กับรู้มันก็ไม่สับสนไม่ออกไปให้เป็นวัฏฏะคือการเกิดการดับอีกแล้วเพราะว่าในส่วนที่รู้เนี่ยเขาก็รู้อยู่อย่างนี้แหละรู้อยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้แต่รู้ก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เขาก็รู้อยู่อย่างนี้เพราะนั้นการรู้นี้ไม่เคยเกิดไม่เคยตายแต่การรู้ของขันธ์ห้าการรู้ของวิญญาณขันธ์นี่เกิดตายเกิดดับแต่การรู้ของจิตเป็นวิญญาณเป็นวิญญาณธาตุเนี่ยถ้ารู้ไม่เคยตายแต่วิญญาณขันธ์นี่ตายเพราะนั้นเมื่อไม่ไปยุ่งกับขันธ์เมื่อไม่ก่อเกี่ยวกับขันธ์กลับมาเป็นธรรมธาตุรู้หรือกลับคืนสู่ธรรมธาตุรู้เองเรียกว่ากลับคืนสู่บ้านกลับคืนสู่แก่นของธรรมกลับคืนสู่ธรรมธาตุดั้งเดิมความเกิดความตายจึงไม่มีชื่อว่าเป็นผู้พ้นทุกข์พ้นทุกข์อะไรพ้นจากความเกิดความแก่ความตายพ้นจากวัฏฏะพ้นได้ตรงไหนก็คือไม่ยุ่งกับสังขารทั้งหลายทำไมไม่ยุ่งเพราะรู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นสังขารตัวเองเป็นอะไรเป็นวิสังขารหรือเป็นธรรมธาตุแต่ความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเป็นแค่กล่าวถึงแค่ใช้ภาษาแต่ความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยความจริงไม่มีเรื่องราวทั้งหมดที่ว่านี้มันไม่ได้มีอะไรอยู่จริงแต่ก็นำมากล่าวถึงเพื่อให้เข้าใจว่าคืออะไรเมื่อรู้แล้วก็วางทั้งหมดการวางทั้งหมดนั่นแหละก็คือที่สุดคือวางทั้งสิ้นไม่ได้เอากับสังขารและวิสังขารไม่ได้เอากับอะไรไม่มีไม่เป็นกับอะไรนั่นเรียกว่าเป็นที่สุดจบก็คือไม่มีไม่เป็นอะไรสักอย่างนั่นก็คือที่สุดนั่นคือที่จบนั่นคือที่สิ้นนั่นคือที่หมดไม่มีเหลือมาถึงตรงนี้ก็หมดคำพูดแล้วเพราะถึงที่สุดครองแห่งคำพูดได้หมดลงแล้วได้ตัดขาดลงแล้วสมมุติทั้งหลายหมดสิ้นไปแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็มีก็เป็นตามธรรมดาอยู่เช่นนั้นอย่าไปเอาเรื่องกับสิ่งทั้งหลายนั่นชื่อว่าวางนั่นชื่อว่าสุดถ้าไปแบกไปถือไปยึดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่จบมีอะไรอยู่ก็เคลียร์ซะมีอะไรก็รู้ซะก็คือรู้นั่นแหละเคลียร์ทั้งหมดรู้นั่นแหละลื้อทั้งหมดลื้อนั่นรู้นั่นแหละผลทั้งหมดเรียกว่าเคลียร์ให้จบเคลียร์ให้สิ้นไม่เหลือความเป็นอะไรจะเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกก็ไม่มีความสงสัยอีกว่าจะเกิดอีกไหมหรือไม่เกิดอีกก็ไม่ได้สงสัยเพราะว่าถ้าไม่มีเราแล้วใครจะเกิดหรือใครจะไม่เกิดมันหมดความสงสัยถ้าเกิดอีกเกิดที่ใดก็รู้แล้วว่าไม่เคยเกิดมาที่เกิดใช้พาญนะอย่างนั้นอย่างนี้มันแค่หลงไปตอนนี้เราเป็นมนุษย์
ภาชนะก็คือมนุษย์หลงไปว่าเป็นมนุษย์จริงๆทั้งที่ว่ามันเป็นแค่เหตุปัจจัยที่กล่าวแล้วเหมือนกับไอ้น้ำนั้นก็มีน้ำแต่ไม่ใช่ตัวน้ำคลื่นก็เป็นอาการของน้ำแต่ตัวน้ำไม่ได้เป็นคลื่นเพราะนั้นความเป็นจิตไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นเทพไม่ได้เป็นพรหมไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ได้เป็นอสุรกายสัตว์นรกไม่ได้เป็นอะไรนั่นคือจิตแต่ที่ภาชนะที่เป็นอยู่ตอนนั้นก็เหตุปัจจัยให้เป็นแต่ไม่ยึดแล้วว่าเป็นของเราเพราะนั้นเมื่อไม่ยึดแล้วก็ไม่มีการเกิดใหม่อีกมีแต่แตกทำลายแล้วก็สิ้นสุดกันเรียกว่าสิ้นภพจบภารกิจไม่มีการเกิดใหม่อีกเพราะการเกิดใหม่ไม่เคยมีหลังจากที่รู้ว่าแท้จริงคืออะไรหลังจากที่รู้เห็นตามความจริงเมื่อย้อนกลับมาที่จิตดังที่กล่าวแล้วย้อนกลับมาที่จิตนั่นคือมรรควิธีกลับคืนสู่ความสงบสุขสันติไม่มีอะไรเทียบเทียมกลับคืนสู่วิมุตติก็ได้กลับคืนสู่พระนิพพานกลับคืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิมก็ได้แต่ไม่มีใครกลับไม่มีใครเป็นอะไรจึงพูดไปพูดมาก็ใช้สมมติพูดมันไม่ตรงกับวิมุตติเลยเพราะนั้นถ้าไม่เอาคำพูดก็เรียกว่านั่นแหละก็คือที่สุดคือหมดคำพูดหมดสมมุติถึงที่สุดก็หมดสมมุติเรียกว่าเป็นวิมุตติก็ได้ไม่มีความหมายใดๆทั้งหมดแค่กับเพิ่มไหวขึ้นมาแล้วก็สลายหายไปมีอะไรเหลือไหมมีอะไรจริงไหมณตอนนี้ท่านทั้งหลายก็เห็นได้ว่าจบแล้วก็แล้วกันเริ่มต้นคือความไม่มีอะไรผลสุดท้ายกลับคืนสู่ความไม่มีดังเดิมแล้วความไม่มีนั้นยึดได้ไหมก็ไม่ได้ผลสุดท้ายมันว่างมหาศาลว่างไม่มีประมาณมาสุญญตาว่างโดยความไม่มีไม่เป็นที่สุดก็คือไม่มีไม่เป็นเอวังก็มีด้วยประการฉนี้